พี่ท็อปครับเห็นในรูปก็ว่าใหญ่แล้วของจริงนี่ใหญ่มากฮะเป็นบ้านที่แบบดูเหมือนโรงแรมครับอาจจะด้วยบรรยากาศของที่ตั้งนะครับแล้วก็ด้วยคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ที่จะรองรับความหลากหลายของกิจกรรมในบ้านครับคือรู้สึกเลยว่าตรงนี้มีรีเซพชันที่ต้องไปเช็คอินอะไรเยอะใช่ครับวันนี้เราก็มากันที่พัทยานะครับเราอยู่ที่เขาพระตำหนักนะครับคร่าวๆจากที่ผมเห็นเนี่ยครับส่วนไหนคือบ้านส่วนไหนคือคลับเฮาส์อะไรมันแบ่งเป็นยังไงครับพี่ครับผมก็ตัวบ้านเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับวางแปลนเป็นรูปตัว L แล้วก็จะมีขอดกลางจะเป็นสวนแล้วก็สระว่ายน้ำที่จะเชื่อมต่อไปกับตัวระเบียงสระแล้วก็คลับเฮาส์ที่จะมีทั้งฟิตเนสด้านหลังแล้วก็ห้องปาร์ตี้ข้างหน้านะครับซึ่งจริงส่วนคลับเฮาส์เองชั้น2เองก็มีห้องนอนแขกด้วยใช่ครับจะค่อนข้างแยกกันชัดเจนเพราะจริงๆคือทางเจ้าของบ้านมีความต้องการเป็น private สูงแต่ว่าก็มีชีวิตที่มีเพื่อนฝูงแล้วก็ญาติพี่น้องที่อยู่ในละแวกนี้ที่จะมาพบปะสังสรรค์กันค่อนข้างบ่อยครับผมครับจริงตอนที่พี่ท็อปส่งข้อมูลมาให้ผมแล้วพี่ก็พูดเรื่องว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนบทสนทนาระหว่างเมืองเขาแล้วก็ต้นไม้ใช่ครับถ้าพูดถึงคอนเซปต์รวมนะครับต้องเกริ่นไปถึงเจ้าของบ้านก่อนว่าตอนแรกที่เราเริ่มเข้ามาทำงานหลังนี้นะครับก็คือเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทอสังหาทีนี้ทางเจ้าของบ้านเนี่ยมีการวางโซนนิ่งมาค่อนข้างลงตัวแล้วก็คือจะมีเรื่องการใช้หลักฮวงจุ้ยด้วยนิดหน่อยก็คือจะให้ปีกหลังเนี่ยจะเป็นเหมือนเป็นปีกของมาสเตอร์คือจะเป็นเจ้าของบ้านหรือเป็นห้องหลักแล้วส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นห้องที่ต่อเนื่องจากห้องหลักมาส่วนด้านที่เรานั่งอยู่เนี่ยก็คือฝั่งของคลับเฮาส์พอเราได้โจทย์มาแบบเนี้ยเราก็ต้องพยายามจะทำยังไงที่เราจะใช้ภาษาในการออกแบบมาตอบสนองกับตัวฟังก์ชันที่ค่อนข้างหลากหลายได้หลังจากเราผ่านการพูดคุยกับเจ้าของอยู่หลายครั้งเนี่ยเราก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยคาแรคเตอร์ของคนพัทยามันก็สะท้อนไปกับเมืองพัทยาด้วยเหมือนกันการที่เมืองพัทยามีอย่างเงี้ยเพราะว่าคนของพัทยาต้องการความหลากหลายในชีวิตไม่ใช่เรื่องของการท่องเที่ยวไนท์ไลฟ์อย่างเดียวแต่จริงๆตัวเดย์ไลฟ์ก็จะมีกิจกรรมต่างๆหรือแม้แต่เรื่องของธรรมชาติเราลองเอาอัตลักษณ์หรือคาแรคเตอร์ของพื้นที่เนี่ยเอามาช่วยในการดีไซน์มันก็เลยออกมาเป็น3หัวข้อก็คือตัวเมืองตัวเขาแล้วก็ตัวต้นไม้ซึ่งถ้าเกิดเราพูดถึงแมสซิ่งของภาพรวมก่อนเราเอาอัตลักษณ์ของตัวเมืองเนี่ยที่มันมีการเติบโตเรามองแต่ละพล็อตหรือแต่ละตึกเนี่ยเป็นยูนิตย่อยๆของเมืองใช่ไหมครับทีนี้เรามามองในสเกลบ้านเรามองว่าสมมติถ้ายูนิตแต่ละอันเนี่ยเป็นเหมือนยูนิตของเมืองแต่ละอันที่มาประกอบกันเป็นตัวบ้านแทนที่เราจะวางโครงสร้างที่มันชัดเจนเหมือนไดอะแกรมของตัวบ้านที่มันชัดเลยเนี่ยตอนทำงานเนี่ยจะค่อนข้างยากเราก็เลยมองว่าแต่ละอันเนี่ยเป็นส่วนประกอบย่อยที่สามารถขยับหรือขยายได้ตามออร์แกนิกแม้ที่คุณแก๊ปเห็นก็จะเห็นว่ามันมีก้อนต่างๆที่เหมือนแบบมาประกอบกันคืออาจจะไม่ได้เป็น complete form ที่ชัดๆแต่เหมือนเกิดตอนที่เกิดการประกอบกันหรือจะมองแยกๆเป็นส่วนๆก็ได้ใช่ครับเราแค่วางโมดูลของไอตัวเบเสาตัวนี้จะใช้เป็น4x8เพราะว่าด้วยขนาดของห้องต่างๆเนี่ยมันจะลงโมดูลประมาณนี้แล้วแต่ว่าเราจะไม่ไปพยายามบังคับมันให้อยู่ในฟอร์มที่เรียบง่ายหรืออะไรครับผมซึ่งตรงนี้ก็คืออยากจะ reflect หรือว่าสะท้อนในเรื่องของความเป็นเมืองที่มันก็มีความหลากหลายมี diversity อะไรคือแล้วก็ตัวแมสเนี่ยก็คือจะมีความเรียกว่าหลากหลายของตัวแมสที่มาประกอบกันครับผมครับแล้วทีนี้ถ้าขยับมาเป็นเขาล่ะพี่ตัวเขาเนี่ยผมพยายามตีความว่าจริงๆตัวบ้านเนี่ยด้วยโปรแกรมที่มันพอเป็นไฟนอลเนี่ยมันเป็นเหมือนบ้านขนมเค้กใช่ไหมครับที่เห็นเป็นชั้นๆเนี่ยเราอยากให้ตัวฟังก์ชันเองเนี่ยก็ไม่ใช่ซ้อนชั้นขึ้นไปเราอยากมองตัวห้องพักของแต่ละยูนิตเนี่ยเป็นเหมือนบ้านแต่ละหลังที่เอามาประกอบขึ้นมาแล้วลักษณะของเขานี่ก็คือเหมือนเราจะทำเหมือนบ้านที่มันเกาะไปที่เขาเหมือนกับว่าชั้นหลักของตัวบ้านเนี่ยมีอยู่หลายระดับอิเลเมนต์ทางสถาปัตยกรรมที่เราเอามาใช้อะฮะ
ก็คือเราดึงระเบียงมา แต่เราขยายขนาดมัน ครับ ให้ความรู้สึกเหมือนกับมันเป็นเฉลียงหน้าบ้านพอออกจากห้องนอนมาสเตอร์เนี่ยเราเจอระเบียงขนาดใหญ่ที่มันเหมือนแปลงเป็นตัวเฉลียงนะครับมันให้ความรู้สึกว่าเราเดินออกมาหน้าบ้านเฉยๆครับคล้ายๆกับถ้าเราเห็นภูเขาเนี่ยมันก็จะมีหลายระดับของมันตรงตีนเขาก็อย่างหนึ่งขึ้นไปมันก็จะมีอีกสเต็ปนึงก็เลยอยากจะให้เหมือนห้องแต่ละห้องเนี่ยมันอยู่ในแต่ละระดับนี่แหละใช่ครับแล้วคือเหมือนกับว่าสมมติเราเดินเขาเนี่ยเราจะไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ในระดับไหนของเขาเพราะว่าทุกอันเนี่ยตรงจุดที่เป็นอาจจะเป็นเบสแคมป์ของแต่ละจุดเนี่ยก็จะเหมือนเป็นชั้นหลักของแต่ละจุดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นพี่ก็เลยอยากให้เหมือนห้องแต่ละห้องเนี่ยมันก็เป็นเบสแคมป์ของเขาเองใช่ครับก็คือจะเป็นเมนหลักของเขาไม่รู้สึกว่าตัวเราเป็นส่วนประกอบของบ้านแต่เหมือนกับว่าบ้านเราเนี่ยเป็นส่วนประกอบของทั้งครอบครัวครับแล้วทีนี้สุดท้ายคือเรื่องของต้นไม้ครับผมตัวนี้จริงๆมันมีคำศัพท์เฉพาะตัวที่ใช้ในการดีไซน์ที่เอาอินสปิเรชันจากธรรมชาติเรียกว่า biomimicry ผมแปลงออกมาในแง่ของการทำรูปด้านที่แทนที่เราจะคิดเป็น solid and void ก็คือเหมือนผนังทึบกับช่องโปร่งหรือหน้าต่างก็คือเราใช้ความหนาแน่นของอิเลเมนต์หน้าต่างเนี่ยมาสร้าง privacy คุณแก๊ปจะเห็นว่าอย่างรูปด้านเนี่ยจริงๆผมยังรู้สึกว่ารูปด้านเนี่ยมันเหมือนภาษาเดียวกันหมดเลยแต่ถ้ามองในรายละเอียดเนี่ยจะเห็นว่าบางส่วนเนี่ยตัวเฟรมอลูมิเนียมเนี่ยจะค่อนข้างถี่ครับบางห้องจะค่อนข้างห่างมันสะท้อนถึงฟังก์ชันภายในทั้งหมดจริงๆคือมันยังอยู่ในโมดูลเดียวกันแต่พี่ก็จะซอยถี่ขึ้นสมมติผมมองไปด้านบนแล้วผมเห็นเฟรมถี่ๆเนี่ยแสดงว่าตรงนั้นอาจจะเป็นมุมหัวเตียงหรือห้องนอนใช่ครับแต่ถ้าตรงไหนที่มันดูแบบโล่งหน่อยเฟรมไม่ค่อยถี่มากแสดงว่าเป็นพื้นที่ที่อาจจะพับลิกมาหน่อยใช่ครับสามารถเปิดกว้างอาจจะเป็นห้องนั่งเล่นของครอบครัวชั้น2หรือเป็นห้องนั่งเล่นในยูนิตอีกทีนึงครับซึ่งอย่างวิธีการทำแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้รูปด้านหรือว่าภาพรวมของงานดีไซน์เนี่ยมันไปในเวเดียวกันมากขึ้นใช่ครับแต่ว่าถ้าอย่างโดยปกติถ้าเกิดเราคิดกันในเชิง solid and void อย่างที่พี่ท็อปบอกก็คือผนังทึบเลยแล้วก็เลือกเจาะช่องหน้าต่างแทนอันนั้นมันอาจจะทำให้เกิดความแบบเหมือนความสวยงามหรือริทึมจังหวะของรูปด้านมันอาจจะมีความไม่ลงตัวเท่าไหร่นั่นเองใช่ครับเพราะโดยปกติผมเอาเป็นในแนวทางผมเนี่ยคือถ้าเกิดเราดีไซน์ในแง่ของ solid and void เราจะเหมือนหลีตาข้างหนึ่งตอนเราวางฟังก์ชันว่า mass solid จะอยู่ตรงไหนเราก็จะพยายามไปจับกลุ่มอะไรแบบนั้นครับผมแต่ว่าการทำอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าสุดท้ายถึงแม้เฟรมมันถี่แต่มันก็ยังดูแบบดูโปร่งหรือดูสามารถมองทะลุเข้าไปได้เยอะอยู่จริงๆถ้าเกิดเรามองอยู่ข้างในนะครับมันจะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นระแนงช่วยให้เกิด privacy จากการมองเห็นที่น้อยลงอยู่แล้วด้วยครับผมครับแต่ว่าจริงๆมันก็จะมีเรื่องของตัวม่านอะไรอีกชั้นนึงอยู่ดีใช่ครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปตัว bio mimicry ก็คือเหมือนเป็นการเรียนแบบธรรมชาติใช่เอาเป็นลักษณะแล้วกันคือเหมือนกับว่าอย่างเรามองไปที่ต้นไม้เนี่ยตรงพุ่มสูงที่มันแตกกิ่งแตกก้านออกไปเยอะเนี่ยแสงแดดที่มันลงมามันก็น้อยลงใช่ไหมครับหรือด้านล่างที่มันกิ่งเป็นกิ่งใหญ่เนี่ยมันก็รู้สึกว่าโปร่งกว่าผมก็อยากจะทำรูปด้านตรงนั้นนะเพื่อให้ความรู้สึกเป็นไปตามเหมือนของต้นไม้คือในห้องนั่งเล่นเนี่ยก็อาจจะห่างหน่อยตรงห้องนอนพอมันถี่หน่อยเนี่ยโดยความรู้สึกเองอ่ะมันจะรู้สึก privacy ขึ้นเองอยู่แล้วครับทีนี้อย่างหนึ่งที่ให้พี่ท็อปพูดก็คือเรื่องของตัวบล็อกช่องลมซึ่งก็เป็นอีกหนึ่ง element ที่เราก็เห็นตั้งแต่หน้าบ้านเลยทำไมถึงมีการเลือกมาใช้ฮะแล้วก็มันอยู่ในเขาต้นไม้หรือเมืองไหมฮะจริงๆมันก็คือคอนเซปต์ของการทำรูปด้านเดียวกันเพียงแต่ว่าตัวผนังด้านนอกเนี่ยมันกันจากภายนอกถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ใช้แนวคอนเซปต์ของต้นไม้เนี่ยตัวผนังเนี่ยมันสามารถเป็นผนังคอนกรีตเลยก็ได้หรือเป็นผนังทึบไปหมดเลยก็ได้แต่พอเราใช้คอนเซปต์เนี่ยเราก็คือเหมือนเราย่อยตัวอิเลเมนต์ให้มันเล็กลงแต่จะไม่มีการทำเป็นโซลิดซึ่งจริงๆข้อดีตัวเนี้ยผมยังมองว่ามันจะไม่แข็งจนเกินไปแล้วเราก็รู้สึกว่ามุมมองจากภายนอกที่เป็นของเพื่อนบ้านเนี่ยก็จะไม่รู้สึกว่าเปิดบ้านมาแล้วเห็นเป็นผนังตันหน้าบ้านจากของเดิมที่เห็นไปไกลหรือเห็นทะลุหรือเห็นต้นไม้อะไรเงี้ยอย่างน้อยความแข็งของฟาซาดอ่ะมันก็ลดทอนลงด้วยสเกลของตัวบล็อกช่องลมโดยรอบเนี่ย
ก็มีเพื่อนบ้านที่อยู่ในระยะแบบใกล้มากๆจริงๆแล้วก็เป็นตึกสูงเป็นอะไรแบบมีความหลากหลายมากๆเลยนะครับใช่ครับดังนั้นแน่นอนว่าอย่างหนึ่งที่บล็อกช่องลมมันช่วยแน่ๆคือเรื่องของความเป็นส่วนตัวใช่หรือแม้แต่ภายในเองเนี่ยอย่างตัวขับเฮาส์เนี่ยที่เราเห็นฟินด้านบนเนี่ยครับก็จะเป็นการบังมุมมองของภายในด้วยคือจากห้องที่เป็น privacy ห้องนอนด้านบนลงมาตรงส่วนของขับเฮาส์ด้านล่างประมาณก็คือทำหน้าที่ทั้งนอกบ้านกับในบ้านแล้วก็ในบ้านกันเองด้วยแต่คนละโซนกันใช่แต่ว่าพอเป็นบล็อกช่องลมเนี่ยมันทำให้รู้สึกยังมีคอนเน็กชันระหว่างบ้านมากกว่าที่จะเป็นผนังทึบทั้งหมดครับทีนี้อยากให้พี่ท็อปพูดถึงเรื่องของการวางผังนิดนึงครับเพราะว่าบ้านเนี่ยถ้าดูทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนจะเป็นตัวยูแล้วก็มีสระว่ายน้ำตรงกลางนะครับแต่ว่าจริงๆมันมีการแบ่งระหว่างขับเฮาส์กับตัวบ้านใช่ไหมใช่ครับมันเป็นตัวยูโดยรวมแต่ว่าเราตัดส่วนของแปลนตัว L อ่ะจะเป็นของทางเจ้าของบ้านส่วนขับเฮาส์เนี่ยก็จะเป็นเหมือนพื้นที่รองรับไนท์ไลฟ์ซึ่งตัวบ้านของเจ้าของเนี่ยก็จะมีความสูงทั้งหมด4ชั้นนะครับแล้วก็เป็นตัว L อย่างที่พี่ท็อปว่าส่วนขับเฮาส์เนี่ยก็จะสูง2ชั้นครับผมตรงกลางเนี่ยก็คือจะเป็นคอร์ตใหญ่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็จะเป็นสวนเพื่อเหมือนเป็นบัฟเฟอร์ของทั้งสองหลังเป็นวิวด้วยของทั้งฝั่งบ้านแล้วก็ฝั่งขับเฮาส์โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูส่วนขับเฮาส์กันก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูตัวบ้านนะครับได้ครับพี่ท็อปก็พาเข้ามาในส่วนของขับเฮาส์นะครับครับผมพื้นที่ส่วนแรกตรงนี้เนี่ยมันมีฟังก์ชันอะไรยังไงบ้างครับพี่ตรงนี้จะเป็นเหมือนจุดรวมตัวของญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนฝูงของทางเจ้าของนะครับก็คือมีกิจกรรมหลากหลาย เราก็จะเตรียมเป็นพื้นที่เหมือนปาร์ตี้นิดนึงแล้วก็หรือจะทานข้าวแบบจริงจังก็ได้นะครับโดยมี pantry serve แต่ว่าฝั่งเนี้ยจริงๆจะเหมือนกับคนที่มาร่วมเนี่ยก็คือจะทำเองทุกอย่าง pantry เนี่ยก็จะวางเหมือนใช้งานจริงกับด้านนี้เลยนะครับหรือต่อจากแพนทรีไปเนี่ยก็คือจะเชื่อมต่อกับตัวครัวไทยครับซึ่งห้องครัวเนี่ยก็จะเชื่อมต่อไปกับระเบียงด้านข้างแล้วก็จะมีวางเป็นบ่อปลาพร้อมกับฟีเจอร์วอลของต้นไม้แล้วก็ตัวน้ำตกจริงๆมุมนี้มันก็เป็นเหมือนมุมแบบเอนเตอร์เทนปาร์ตี้กันเต็มที่นะฮะใช่ครับสมมุติว่าเรานั่งตรงนี้แล้วเราเบื่อแล้วเนี่ยก็เปิดบานเลื่อนออกไปนั่งริมระเบียงได้แล้วก็อย่างที่พี่ท็อปบอกมันก็จะคอนเนคกับส่วนครัวด้วยดังนั้นมันก็จะมีมุมให้เลือกนั่งหลากหลายถ้าอยากจะมานั่งฝั่งนี้ก็ได้มุมสระว่ายน้ำมีพูลปาร์ตี้ก็ได้นะใช่สามารถรองรับได้ทุกแบบแยกกลุ่มเล็กได้หรือรวมกลุ่มใหญ่ได้แล้วก็ตัวงานระบบของที่เนี่ยก็จะวางไว้ทั้งระบบคาราโอเกะหรือโทรทัศน์ขนาดใหญ่เครื่องเสียงอะไรเงี้ยครับแล้วก็สำหรับก้อนคลับเฮาส์เนี่ยข้างหลังเองก็จะมีอีก1ห้องจะเป็นห้องฟิตเนสใช่ไหมครับใช่ครับก็คือทางเจ้าของเนี่ยค่อนข้างทั้งครอบครัวเลยนะครับค่อนข้างจะออกกำลังกายตลอดแล้วก็ค่อนข้างจะออกกำลังกายแบบเต็มที่คือจะมีทั้งแบบฟรีเวททั้งแมชชีนแล้วก็ทั้งคาร์ดิโอครับผมครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าตัวอาคารคลับเฮาส์เนี่ยจะมี2ชั้นชั้นบนจะมีห้องอะไรบ้างนะครับพี่จะมีทางเดินที่ขึ้นไปมีส่วนโชว์รูมนิดนึงแล้วก็พอขึ้นไปชั้น2เนี่ยก็จะกลายเป็นห้องพักแขกจะแบ่งเป็น2ห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำในตัวแล้วก็จะเป็นรูฟเทอร์เลสด้านหลังที่จะเป็นเหมือนเป็นกรีนแอเรียเล็กๆอีกอันนึงซึ่งก็สามารถใช้เป็นพาร์ทของการพบปะสังสรรค์ได้เหมือนกันครับผมจริงๆแล้วผมเองก็ชอบตัวรูฟด้านบนนะพี่ผมว่ามันก็มีความสงบดีอาจจะอารมณ์ประมาณว่าสมมติว่าเราปาร์ตี้กันเต็มที่แล้วตอนเช้าเรารู้สึกตัวแล้วก็ไปคูลดาวน์นิดนึงที่นั่นได้ครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกตอนที่อยู่บนชั้น2นี่ก็คือถึงแม้ว่าตัวคลับเฮาส์เนี่ยมันจะอยู่ในพื้นที่เดียวกันกับบ้านหลังนี้นะฮะแต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคลับเฮาส์กับบ้านเนี่ยมันก็จะมีเหมือนแนวต้นไม้ที่พี่กั้นแยกไว้นะพี่อันนี้ก็คือตั้งใจให้มันมีความแบบแยกกันนิดนึงป่ะใช่ครับก็คือเพื่อสร้าง privacy อย่างที่บอกว่าเรื่องมุมมองแล้วก็ออกมาแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่ประจันหน้ากับตัวบ้านมากเกินไปเพราะจริงๆระยะเนี่ยก็ค่อนข้างประมาณ10 กว่าเมตรถึง20 เมตรเนี่ยแต่ว่าเราก็ทำเสริมไว้เผื่อสมมุติถ้ามันเป็นแขกที่ไม่ได้สนิทมากขนาดนั้นครับเพราะว่าจริงๆถ้ามองไปฝั่งตรงข้ามเองก็จะเป็นพื้นที่พักผ่อนเป็นห้องนอนของเจ้าของบ้านแล้วใช่ครับตอนนี้ได้เห็นคลับเฮาส์แล้วนะครับเดี๋ยวจะให้พี่ท็อปพาเข้าไปดูในส่วนของตัวบ้านบ้างครับได้ครับเช่นทางนี้เลยครับ
เดี๋ยวให้พี่ท็อปพาเข้าไปที่ส่วนของบ้านนะครับครับผมแต่ว่าตรงนี้ในส่วนของประตูเห็นว่ามี2จุดเลยนะพี่ใช่ครับฝั่งนี้จะเป็นประตูทางเข้ารถก่อนครับเราวางตำแหน่งให้เป็นแกนเดียวกับของทางขับเฮาส์เพราะว่าจะเอาไว้สำหรับรองรับแขกแล้วก็ญาติพี่น้องนะครับส่วนประตูทางเข้าคนเนี่ยเราอยากจะแยกไปด้านฝั่งที่บ้านเพราะว่าคนใช้หลักเนี่ยก็คือจะเป็นของทางครอบครัวเป็นหลักมากกว่าโดยที่มีตัวเชื่อมก็คือตัวที่จอดรถซึ่งก็จะทั้งแขกได้ด้วยแล้วก็ทางคนในบ้านได้ด้วยแล้วก็เดินเชื่อมเข้าบ้านครับผมเข้ามาด้านในที่สเปซแบบสูงโปร่งมากเลยพี่ครับผมฮะอันนี้ก็จะเห็นวิวไปสระว่ายน้ำแล้วก็ขับเฮาส์แล้วใช่ครับส่วนนี้เราก็วางขนานกับตัวสระไปเลยให้ได้วิวสระแนวยาวครับโอเคฮะแต่ว่าก่อนที่จะพูดถึงตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวให้พี่ท็อปย้อนนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ก่อนจะเข้าบ้านผมก็เห็นว่าประตูทางเข้าบ้านเนี่ยมันเหมือนกับประตูอีกอันหนึ่งว่าคืออะไรใช่ครับแล้วเข้าทางไหนแล้วก็เราจะผ่านส่วนของโฟเย่ก่อนด้วยก่อนจะเข้ามาสู่ส่วนของdining แล้วก็ pantry ตรงนี้นะครับต้องออกตัวก่อนเราไม่ได้ทำประตูหลอกนะครับคือจริงๆแล้วไอ้ตัวห้องนั้นน่ะมันคือห้องรองเท้าแต่ว่าที่เราใช้ประตูเหมือนกันน่ะเพื่อให้รูปด้านหน้าดูต่อเนื่องครับผมแล้วหลังจากเข้าประตูหลักเข้ามาจะเห็นว่ามันจะเป็นห้องนั่งเล่นเล็กๆก่อนใช่ไหมครับตรงนั้นเนี่ยจะเป็นเหมือนพื้นที่รับแขกสำหรับทางบริษัทของเจ้าของเซ็นเอกสารคุยกันตรงนั้นจะเป็นส่วนของเหมือนเป็นพับบิกหน่อยคือถ้าสมมติเป็นลูกน้องมาหาให้เซ็นเอกสารใช่ครับบางทีมีคนมาส่งของอะไรง่ายๆอย่างเงี้ยครับก็จะมาอยู่แค่ตรงนั้นแล้วหลังจากผ่านตัวชั้นวางของมาเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่ private ขึ้นมาอีกหน่อยก็จะเป็นตัว pantry แล้วก็ห้องอาหารซึ่งจริงๆเราก็จะแยกไม่ได้รวมกับตัวห้อง Family เพราะว่าตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะรับแขกที่ค่อนข้างสนิทได้อยู่เหมือนกันใช่แล้วด้านหลังตัวนี้มีประตูเป็นจะเป็นครัวไทยแล้วก็จะเป็นห้องน้ำของแขกต่ออีกทีครับก็แสดงว่าส่วนเซอร์วิสก็อยู่ตรงนี้เลยเวลาแม่บ้านทำอะไรออเสิร์ฟก็คือฝั่งนี้ได้เลยฝั่งนี้โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อครับจากส่วนของ dining แล้วก็ pantry ครับให้พี่ท็อปพามาจุดนี้จะเป็นพื้นที่ของโถงบันไดนะครับแล้วก็มีลิฟต์ด้วยครับผมก็จากแปลนที่อธิบายตอนต้นเนี่ยก็คือจะมีเป็นแปลนตัว L นะครับแล้วก็เราหันหน้าเข้าสู่คอร์ดกลางตัววิวตรงหัวมุมเนี่ยก็จะคือได้น้อยสุดเราก็เลยจะใช้เป็นพาร์ทของส่วนเซอร์วิสแล้วก็ทำเป็นตัวcirculation แนวตั้งก็จะมีลิฟต์กับบันไดจริงๆตอนแรกเราคุยกับทางโอนเนอร์เนี่ยก็คุยกันแล้วว่าเราน่าจะใช้ลิฟต์เป็นหลักบันไดเนี่ยดีไซน์ให้เป็นsculptural form เพราะว่าเรามองว่าบันไดตัวนี้เอาไว้โชว์อย่างเดียวก็ต้องให้มันสวยสักนิดนึงครับผมถ้าเกิดว่าเรามองขึ้นไปก็จะเห็นว่ามันก็จะซ้อนกันไปถึงชั้น4เลยนะพี่ใช่ครับก็จะเป็นมิติที่ดูน่าสนใจเหมือนกันใช่ก็ออกมาก็มีความท้าทายในแง่ของโครงสร้างนิดนึงครับแล้วก็พี่ก็จะมีการเล่น lighting เป็นเส้นบริเวณท้องบันไดอะไรอย่างเงี้ยส่วนของอินทีเรียก็มาช่วยเพิ่มอีกนิดนึงครับผมแล้วก็พื้นที่ใต้โถงบันไดเองเนี่ยก็คือไม่ได้ให้เสียเปล่านะครับก็จะเป็นมุมที่นั่งเล่นมีชั้นวางอะไรต่างๆใช่ก็เป็นมุมเหมือนแยกสามารถเหมือนมานั่งโทรศัพท์หรือมานั่งอ่านหนังสือคนเดียวได้อะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเป็นมุมที่น่านั่งนะพี่ใช่ผมชอบมากเหมือนกันตรงนี้นอกจากเรื่องของบันไดนะครับอยากให้พี่ท็อปพูดถึงเรื่องของลิฟต์นิดนึงครับบ้านหลังนี้ด้วยความที่ก็สูง4ชั้นเลยนะครับพี่แน่นอนว่าก็ต้องมีการติดตั้งลิฟต์ไว้นะครับอาจจะต้องย้อนไปคุยเรื่องตอนเริ่มต้นดีไซน์นะครับด้วยโซนนิ่งที่มาจากทางเจ้าของบ้านเนี่ยเราก็สตั๊ดดี้รูปแบบหลายแบบมากคือมีทั้ง2ชั้นสระว่ายน้ำอยู่ด้านบน3ชั้นแล้วก็จนสุดท้ายจบมาที่4ชั้นเนื่องจากว่าเราต้องการเปิดopen space ตรงส่วนกลางแล้วก็เราอยากจะดันสระว่ายน้ำเนี่ยลงมาที่ชั้น1เพื่อให้ตัวขับเฮาส์เนี่ยได้ benefit ในแง่ของมุมมองด้วยนะครับทีนี้เราทำไงเราจะเดินขึ้นบันได4ชั้นทุกวันเราก็อาจจะเหนื่อยเกินใช่ครับเราก็เลยมาเลือกใช้เป็นตัวลิฟต์แทนตำแหน่งติดตั้งนะครับอยู่ตรงหัวมุมใช่ไหมครับเราก็เลยเลือกลิฟต์แบบปิด
ส่วนขนาดเราก็ต้องเลือกตัวที่มีขนาดที่รองรับการใช้งานหลากหลายไปต่างประเทศต้องมีลากกระเป๋ามาขนาดใหญ่หรือการขนของใช่ไหมครับหรืออีกหน่อยเนี่ยสมมติถ้ามีผู้สูงอายุเนี่ยก็รองรับการใช้งานของผู้สูงอายุได้ประมาณครับจริงๆอย่างบ้านบางหลังเองก็อาจจะเลือกใช้ลิฟท์ที่เป็นลิฟต์แบบแพลตฟอร์มอะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนั้นก็จะเป็นลิฟท์ที่อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของขนาดรวมถึงความเร็วด้วยใช่ไหมใช่อาจจะเป็นเรื่องของความเร็วที่เราจะคอนเซิร์นเป็นหลักเพราะว่าถ้าเกิด daily use เนี่ยตัวนี้มันก็ตอบสนองมากกว่าในเรื่องของความเร็วครับสำหรับลิฟท์ที่บ้านหลังนี้เลือกใช้นะครับก็จะเป็นของแบรนด์ Mitsubishi นะครับรุ่น Nexus MRL เวอร์ชัน2นะครับคำว่า MRL เนี่ยก็ย่อมาจาก Machine Roomless นะครับหรือว่าเป็นลิฟต์โดยสารประเภทที่ไม่มีห้องเครื่องนั่นเองครับลิฟต์นี้เองก็จะรองรับการโดยสารตั้งแต่6คนจนถึง24คนเลยนะครับน้ำหนักบรรทุกตั้งแต่450กิโลกรัมจนถึง 1,800 กิโลกรัมครับแล้วก็เหมาะกับบ้านขนาดใหญ่หรือว่าเป็นอาคารสูงๆที่ไม่เกิน30ชั้นได้ครับลิฟต์รุ่นนี้จะมีดีไซน์ให้เลือกหลากหลายเลยครับไม่ว่าจะเป็นแนว Luxury นะครับภายในจะเป็นโทนเข้มขรึมดู Elegance นะครับแล้วก็จะมีการใช้ไฟแบบ Warm White ให้บรรยากาศเหมือนโรงแรมหรือมีการเลือกใช้วัสดุคุณภาพสูงเช่น Stainless Miller หรือ Stainless Color หรือเป็นประเภทกัดลาย Stainless Etching นะครับก็สามารถจะเลือกได้ส่วนถ้าใครชอบแบบสว่างสบายตาก็ให้เลือกสไตล์ Natural นะครับที่โดดเด่นด้วยผนังลายไม้และเราสามารถจะเปลี่ยนไฟ Cool White ก็ได้นะครับก็จะเป็นคนละฟีลเลยส่วนสไตล์ Comfort เนี่ยจะดูเรียบคลีนมินิมอลนะครับเราอาจจะเลือกวัสดุ Laminated Steel Sheet ลายไม้ซึ่งให้ความรู้สึกอบอุ่นดูโฮมมี่แล้วก็โคซี่ได้ครับและสุดท้ายกับสไตล์โมเดิร์นครับผนังเขาจะกรุด้วย Hairline Stainless Steel นะครับดูทันสมัยแล้วก็ดูล้ำเลยครับฟังก์ชันต่อไปที่ขาดไม่ได้ในยุคนี้ก็คือเรื่องของสุขอนามัยนะครับภายในลิฟต์รุ่นนี้เนี่ยจะรองรับแล้วก็สามารถติดตั้งพัดลมหมุนเวียนอากาศพร้อมเทคโนโลยี Plasma Quad ที่ช่วยลดไวรัสแบคทีเรียและฝุ่นละอองได้นะครับแถมยังมีระบบเรียกหรือว่าเลือกชั้นแบบที่เราไม่ต้องสัมผัสตลอดจนการเรียกผ่านสมาร์ทโฟนก็ได้ครับแถมเขายังมีเทคโนโลยีเจ๋งๆที่รองรับการทำงานร่วมกับหุ่นยนต์ภายในอาคารเช่นหุ่นยนต์ทำความสะอาดหรือว่าหุ่นยนต์ส่งของได้ด้วยครับอีกเรื่องนึงที่หลายๆคนน่าจะคิดถึงก็คือเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับเป็นลิฟต์ไซส์ใหญ่แบบนี้เนี่ยอาจจะคิดว่ามันจะเปลืองค่าไฟไหมจริงๆแล้วการกดลิฟต์ต่อครั้งเนี่ยเฉลี่ยตกอยู่ที่ประมาณ50 สตางค์เท่านั้นนะครับเพราะว่าลิฟต์รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีการรองรับเทคโนโลยี regenerative converter นะครับที่เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานแล้วก็ในช่วงเวลาที่ลิฟต์ไม่ได้มีการใช้งานเนี่ยไฟด้านในก็จะดับเองอัตโนมัติเลยนะครับก็เป็นการช่วยประหยัดค่าไฟด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจสามารถติดต่อไปได้ทาง Mitsubishi Elevator เลยนะครับเขาจะมีศูนย์บริการกว่า28ศูนย์ทั่วประเทศไทยเลยนะครับแล้วก็จะมี call center ตลอด24ชั่วโมงนะครับทุกวันไม่มีวันหยุดเลยครับถือว่ามีความเชี่ยวชาญครบวงจรทั้งเรื่องของการออกแบบการติดตั้งไปจนถึงการปรับปรุงระบบให้ทันสมัยโดยมีการบำรุงรักษาเชิงป้องกันและเชิงคาดการณ์ล่วงหน้าเพื่อลดโอกาสการขัดข้องแล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจผมจะลองแท็กไว้ให้บนหน้าจอรวมถึง description ใต้คลิปนะครับตอนนี้พี่ท็อปก็พามาส่วนของ living แล้วนะครับครับผมเราก็ยังคงรู้สึกได้ถึงความโปร่งโล่งนะพี่ครับคือฝ้าเพดานเนี่ยเหมือนจะสูงกว่าด้วยเพราะมันมีการเปลี่ยนสเต็ปนิดนึงนะพี่ใช่ครับอันนี้จริงๆก็คือเป็นคอนเซปต์แรกของที่คุยกับเจ้าของนะครับก็จริงๆมีติดเรื่องฮวงจุ้ยนิดนึงคือจะให้เทจากข้างหน้าลงมาด้านหลังนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องความโปร่งเนี่ยก็คือจากคอนเซปต์หลักแหละก็คือเรามีสกรีนที่จะกันตัว privacy จากรอบนอกและข้างในเนี่ยเราก็จะทำเหมือนเป็นกล่องกระจกเปิดสู่วิวที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดครับอย่างห้องเนี่ยก็คือเราจะเปิดแกนจากตัวคอร์ดหลักแล้วก็ทะลุไปถึงด้านหลังที่เป็นสวนนะครับก็จะเป็นห้องที่วิวดีสุดของชั้นหนึ่งครับผมจริงๆก็รู้สึกเหมือนกันว่าโดยตำแหน่งมันก็คือเหมือนเป็นตรงกลางก็จะเหมือนเป็นคอร์ดกลางใช่ครับแล้วก็ในเรื่องของการเชื่อมโยงเนี่ยฮะจริงๆมีประตูบานเลื่อนอีก1จุดนะครับที่เราสามารถจะเข้าจากส่วนกลางสมมติว่าเดินจากที่จอดรถเนี่ยถ้าไม่ได้เข้าแบบ proper จะพุ่งตรงมาตรงนี้เลยก็ได้ใช่ไหมฮะจริงๆด้วยคอนเซปต์หลักของตัวบ้านเนี่ยการใช้งานเนี่ยค่อนข้างหลากหลายเรื่อง circulation เราก็เลยเตรียมให้เป็นเหมือนทางเลือกสมมติเรากลับบ้านมาเนี่ยเราจะผ่านจุดไหนก็ได้หรือว่าเราจะไปถึงจุดที่เราต้องการได้เลยโดยที่ไม่ต้องเดินอ้อมหรือแม้แต่การใช้งานที่เหมือนในบ้านเนี่ยมีหลายครอบครัวใช่ไหมครับบางทีอาจจะคุณพ่อคุณแม่รับแขกอยู่ด้านหน้าเรากลับมาเราอยากจะแบบออกกำลังกายเราก็สามารถเดินลัดด้านนี้หรือว่าจะเดินผ่านตัวสระว่ายน้ำไปถึงห้องออกกำลังกายเลยก็ได้ประมาณนี้ครับเพราะว่าตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีประตูอีก1จุดนะครับที่ออกไปคลับเฮาส์
ออกไปห้องฟิตเนสก็ได้เป็นจุดเชื่อมต่อจริงๆตรงนี้มันก็เหมือนเป็นสเปซหลักที่เชื่อมฝั่งนู้นก็จะออกแนวเป็นพับบิกนิดนึงคือรับแขกได้ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนแขกฝั่งปาร์ตี้เป็นญาติพี่น้องที่จะมาปาร์ตี้ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นห้องครอบครัวที่เชื่อม2ส่วนเข้าด้วยกันครับแล้วในส่วนของการตกแต่งอินทีเรียครับอย่างมุมนี้มีความพิเศษยังไงไหมครับจริงๆมันต่อเนื่องจากด้านนอกเนี่ยเข้ามาด้านในด้วยคอนเซปต์หลักที่เราพูดถึงเรื่องธรรมชาติเรื่องเมืองอะไรเงี้ยครับเราก็เลือกใช้เป็นสีเอิร์ธโทนแล้วก็อินทีเรียเนี่ยจริงๆก็เป็นบริษัทที่เราทำงานด้วยกันมาตลอดก็เลือกใช้ตัวสีแล้วก็มูดแอนด์โทนจากข้างนอกเข้ามาแต่ว่าเราจะเพิ่มดีเทลพวกงานอลูมิเนียมงานสแตนเลสเพิ่มอีกหน่อยนึงเพื่อให้มันดูลักชัวรี่ขึ้นครับโอเคเดี๋ยวจากตรงนี้ก็จะให้พี่ท็อปพาขึ้นไปดูชั้น2ต่อครับได้ครับงั้นเชิญทางนี้เลยครับตอนนี้ก็ขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับครับผมโอ้ชั้น2นี่ก็เป็นดับเบิลรูมอย่างนี้เลยนะพี่ตัวชั้น2ชั้น3เนี่ยจะเป็นเหมือนกับห้องของครอบครัวเลยคือมีเฉพาะทางครอบครัวเจ้าของบ้านแล้วก็ลูกชายครับผมจริงๆแค่อย่างพื้นที่ตรงนี้เนี่ยความรู้สึกมันก็เหมือนจะเป็นliving บนชั้น1ของบ้านหลายๆหลังเลยพี่ใช่ครับที่จะทำเป็นลักษณะแบบดับเบิลวอลลุ่มแบบนี้เลยแล้วก็จะมีคอริดอร์ชั้นบนที่สามารถต่อกันได้นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันมีการเชื่อมต่อกับพื้นที่ส่วนของระเบียงด้วยครับผมก็ด้วยคอนเซปต์ของ Base Camp นะครับเราอยากจะให้ข้างบนเนี่ยไม่ได้เหมือนกับว่าเป็นชั้น2ของบ้านแต่ทำเป็นเหมือนชั้น1ของพาร์ทครอบครัวทั้งหมดสิ่งที่เราพยายามนำมาใช้ก็คือตัวระเบียงเนี่ยครับเราขยายขนาดจนรู้สึกว่าเหมือนเป็นเฉลี่ยงบ้านพอออกจากห้องครอบครัวเนี่ยเดินออกไปหรือแม้แต่ห้องมาสเตอร์ออกไปเนี่ยเหมือนเราเดินอยู่บ้านชั้น1เราก็เดินออกไปที่เฉลียงก่อนจะออกนอกบ้านผมรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกเชื่อมต่อกับภายนอกมากกว่าเดิมหรือแม้แต่ตัวรูฟการ์เด้นของฝั่งคลับเฮาส์ก็เหมือนเป็นส่วนของพื้นที่ส่วนนี้เหมือนกันครับจริงๆข้อดีของมันอย่างนึงคืออย่างที่พี่ท็อปบอกพอเรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นชั้น1เราจะเชื่อมต่อแล้วอยากจะออกไปมากขึ้นใช่ไหมใช่ครับเพราะถ้าไม่งั้นเกิดระเบียงมันเล็กๆแคบๆเหมือนตึกสูงทั่วไปก็จะรู้สึกว่าเหมือนเอาไว้ตักผ้าอาจจะไม่ได้อยากออกไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเนี่ยอย่างสามารถเรียกแม่บ้านขึ้นมาอาจจะเป็นทานอาหารเช้าที่ระเบียงก็ยังได้ทำบ้านให้เหมือนกับอยู่กับรีสอร์ทเหมือนกันครับผมครับการเชื่อมโยงกับฝั่งคลับเฮาส์เองที่มีต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆฟีลลิ่งถ้าเราเหมือนครอบภาพแค่ช่วงประมาณตรงนี้เนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นชั้น1เหมือนเดินออกไปถึงสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำได้ครับแล้วนอกจากตัว Family Area เนี่ยครับชั้น2มันจะมีห้องอะไรบ้างครับในแต่ละแกนของตัว L เนี่ยโอเคก็คือจากเชื่อมจากตัวบันไดครับก็จะเจอสเปซหลักตรงนี้เป็นห้องครอบครัวที่เชื่อมต่อชั้น2ชั้น3ครับส่วนปีกที่เป็นเหมือนปีกหลักก็จะเป็นห้องมาสเตอร์ของทางคุณพ่อคุณแม่ครับส่วนด้านที่ขยับจากตัวห้องนั่งเล่นนี้ไปก็จะเป็นห้องทำงานครับ1ห้องแล้วก็เชื่อมกับตัวห้องของลูกชายคนกลางส่วนชั้น3เนี่ยที่เห็นจากตรงนี้ก็จะมีทางเชื่อมจากโถงบันไดไปจะเชื่อมต่อไป2วิงหนึ่งก็คือด้านหน้าเนี่ยจะเป็นห้องของลูกชายคนเล็กส่วนวิงด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนที่เตรียมไว้สำหรับถ้าเกิดลูกชายคนเล็กแต่งงานแล้วก็มีครอบครัวก็จะเพิ่มเติมอีกห้องหนึ่งเป็นห้องเด็กอะไรเงี้ยครับครับผมทีนี้ให้พี่ท็อปลงดีเทลในส่วนของ Master Bedroom ของคุณพ่อคุณแม่นิดนึงครับเพราะว่าจริงๆก็ถือว่าเป็นห้องหลักเลยจริงๆแต่ละยูนิตเนี่ยจะพื้นที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นเหมือนบ้านของแต่ละคนเข้าไปถึงจะเป็นห้องนั่งเล่นก่อนแล้วก็จะเชื่อมต่อไปตรงส่วน walk-in closet กับตัวห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนทีนี้ตัวห้องมาสเตอร์เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของตำแหน่งที่จะวางอยู่ที่ปีกหลักด้านหลังแล้วก็เปิดแกนกับเดียวกับสระว่ายน้ำเปิดไปที่คอร์ดด้านหน้ามีอีก1จุดครับที่ถือว่ามีความสำคัญมากๆแล้วผมก็ชอบในเรื่องของงานดีไซน์ก็คือบันไดหนีไฟของบ้านหลังนี้ด้วยความที่พอเป็นบ้าน4ชั้นเนี่ยตามกฎหมายมันต้องมีบันไดหนีไฟนะพี่แล้วบ้านหลังนี้เองเนี่ยบันไดหนีไฟจะไม่ได้เหมือนบ้านทั่วไปมันจะตั้งอยู่ด้านข้างตรงนี้เลยเดี๋ยวให้พี่ท็อปพาไปดูนะได้ครับ
พี่ท็อปก็พามาดูบันไดหนีไฟของบ้านหลังนี้นะฮะก็ถือว่ามีความแปลกนะพี่ไม่ค่อยเห็นบ้านที่ทำบันไดหนีไฟลักษณะนี้เท่าไหร่ฮะครับผมก็อย่างที่เมื่อกี้แจ้งว่าไหนๆมันต้องมีแล้วเนี่ยอยากจะใช้ประโยชน์ของมันให้มากที่สุดแล้วก็ด้วยปัญหาของบ้านหลังเนี้ยที่ค่อนข้างยาวในปีกฝั่งเนี้ยฮะเรารู้สึกว่าเราทำทางเชื่อมเพิ่มมากขึ้นเหมือนเป็นโอกาสสำหรับคนที่อยู่ชั้น3ชั้น4เนี่ยแทนที่จะเดินมาถึงบันไดหลักแล้วเขาอาจจะเดินลงไปถึงชั้นล่างหรือลงลิฟต์ไปถึงชั้นล่างเลยแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเขาเดินลงบันไดหนีไฟเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการสร้างโอกาสมาที่ห้องครอบครัวจริงๆถ้าเรามองว่าบันไดหนีไฟทั่วไปที่เราเห็นนะมันก็จะไปอยู่ในมุมหลืบๆหน่อยนะพี่ครับผมแล้วก็ใช้ว่ามีความตัดขาดเลยแหละแต่นี่เหมือนพี่ก็พยายามเบรนให้ฟังก์ชันของบันไดหนีไฟเนี่ยมันยังลิงก์กลับมาเรื่องของการที่แบบสู่พื้นที่อย่าง Family Area ได้ด้วยใช่ครับคือนอกจากจะใช้ในช่วงฉุกเฉินในชีวิตประจำวันก็อยากให้มันสามารถใช้ได้แล้วก็เป็นทางเลือกหนึ่งใน circulation ที่สามารถคนในครอบครัวสามารถเลือกใช้ได้ครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้เองมันก็จะเป็นแบบ semi outdoor นะฮะใช่ครับอย่างฝั่งด้านขวาเนี่ยตัวนี้ก็คือเป็นบล็อกช่องลมเป็นส่วนที่โอเคฝนอาจจะสาดเข้ามาได้เล็กน้อยแล้วก็บางส่วนก็จะเป็นระแนงอลูมิเนียมใช่ไหมครับผมเพิ่มเติมเป็นดีเทลสำหรับช่องที่สามารถเปิดได้แต่ว่าตรงส่วนที่มันเป็น private เยอะๆเนี่ยก็คือจะใช้เป็นบล็อกช่องลมทั้งหมดก็ถือว่าเป็นอีกจุดนึงนะครับซึ่งก็เป็นไอเดียการดีไซน์บันไดหนีไฟที่มันผมว่ามันก็เข้ากับตัวบ้านประหยัดพื้นที่ด้วยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการสัญจรภายในบ้านที่สำคัญคือพี่คิดเรื่องความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวความเชื่อมต่อด้วยครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เราไปดูชั้น3กันต่อฮะได้ครับเชิญครับอันนี้เราก็เดินมาจากบันไดหนีไฟให้ดูเลยนะครับเพราะมันก็ขึ้นมาที่ชั้น3ได้นะแล้วก็มาออกส่วนตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นคอริดอร์จะเป็นทางเชื่อมไปห้องนอนด้านหน้าประตูนั้นก็คือเป็นห้องนอนด้านหน้าใช่ไหมพี่ใช่ครับจะเป็นห้องนอนสำหรับลูกคนเล็กตอนนี้แล้วก็มาถึงตรงโถงบันไดแล้วก็เชื่อมกับปีกหลักตัวนี้จะเป็นห้องที่เขาเผื่อไว้สำหรับตอนหลังแต่งงานอาจจะเป็นห้องเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นห้องพักในอนาคตแล้วก็ตรงนี้ก็เชื่อมต่อไปยังส่วนของดับเบิลรูมนะครับตรงชั้น2นี้ซึ่งอย่างหนึ่งที่อยากถามพี่ท็อปก็คือฝั่งนี้ฮะเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าตัวหน้าต่างเนี่ยเฟรมมันถี่มากๆนะฮะถึงจะเป็นห้องเดียวกันใช่ไหมฮะด้านล่างเนี่ยเราต้องการวิวเราทำเป็นโมดูลของกระจกที่เป็นชิ้นใหญ่แต่ว่าด้านบนเนี่ยเราไม่ได้ต้องการวิวแต่ว่าเราต้องการระแนงเอาไว้บังแดดมุมสูงด้านบนผมก็เลยตีแยกตัวโมดูลให้ถี่ขึ้นคือข้างล่างจะเป็นประมาณ4ส่วนด้านบนก็จะเป็น8ส่วนใช้อิเลเมนต์ของตัวหน้าต่างเองเป็นเหมือนระแนงของตัวบังแดดครับผมจริงๆทางฝั่งด้านหน้าเนี่ยจะเป็นทิศตะวันตกซึ่งเดี๋ยวพอเริ่มบ่ายๆแล้วก็จะเห็นเลยว่าแสงก็จะสอดเข้ามาใช่ในส่วนของชั้น2แล้วก็ชั้น3เนี่ยจริงๆระดับฝ้าเพดานเนี่ยก็จะค่อยๆลดหลั่นลงมาด้วยใช่ไหมพี่เมื่อเราเทียบกับชั้น1ด้วยนะจริงๆชั้น1เนี่ยจะเป็นชั้นที่สูงที่สุดส่วนชั้นที่เหลือเนี่ยจะมีความสูงเท่ากันครับผมครับคือตัวห้องส่วนตัวของเจ้าของเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการพื้นที่ใหญ่มากเรามีแค่ขอเพิ่มขนาดของชั้น1เพื่อให้ตอบกับสเกลสัดส่วนเดียวกับตัวบ้านแต่ว่าตัวห้องพักเนี่ยทางเจ้าของเนี่ยเขาโอเคกับขนาดทั่วไปก็จะอยู่ที่ประมาณ 4x4 ประมาณ 3.50 เมตรก็จะมีห้องครอบครัวเนี่ยเราทำดับเบิลวอลลุ่มเพื่อเชื่อมต่อพื้นที่ของตัวครอบครัวแล้วก็อยากให้พี่ท็อปพูดถึงชั้น4ด้วยเลยนะครับผมชั้น4จะมีห้องอะไรบ้างครับคือชั้น2ชั้น3จะเป็นพื้นที่ครอบครัวชั้น4เนี่ยจะมีห้องพระอยู่ที่ปีกที่มันเป็นแกนหลักนะครับส่วนแกนย่อยด้านหน้าเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของแม่บ้านแต่ว่าแม่บ้านของครอบครัวเนี่ยก็คือจะเป็นญาติพี่น้องที่มาช่วยดูแลบ้านแล้วก็ห้องหน้าสุดที่จะเปิดวิวไปถึงทะเลเลยเนี่ยก็คือจะเป็นห้องพักของญาติผู้ใหญ่ครับผมห้องนั้นก็จะมีระเบียงขนาดใหญ่ด้านหน้าด้วยใช่ไหมใช่ครับแล้วก็ตัวบันไดหนีไฟที่เมื่อกี้เราเดินมาเนี่ยก็จะเชื่อมต่อไปจนถึงระเบียงตัวนั้นก็คือถึงห้องแขกผู้ใหญ่ท่านนั้นด้วยตอนนี้ก็มาอยู่กับพี่จิ๋มนะครับจาก Living Style นะครับหน้าที่ของพี่จิ๋มเนี่ยก็คือเป็น Home Styling ใช่ค่ะที่จะเข้ามารับงานต่อจากInterior จริงแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเองก็อาจจะยังสงสัยนะว่าจริงๆหน้าที่ของ Home Styling นี่มันคือการทำอะไรคือการจัดพร็อพหรอแล้วหน้าที่มันจะซ้ำซ้อนกับ Interior Design ไหมก็อยากให้พี่จิ๋มเล่าให้ฟังหน่อยครับ
จริงๆ Home Styling จะเป็นพาร์ทสุดท้ายเลยด้วยความที่ Interior จะออกแบบในแง่ของฟังก์ชันนะคะในแง่ของความสวยงามในระดับหนึ่งแต่พอทั้งหมดเสร็จแล้วผ้าม่านเข้าแล้ว Wallpaper เข้าแล้ว Furniture เข้าแล้วตอนจบของการ Styling ก็คือการที่ Owner เข้ามาอยู่จริงการจัดวางมีความสำคัญมากขาดอะไรเราก็จะหา support ให้หรือผ่านการดีไซน์เช่นบางครั้งขาดเฟอร์นิเจอร์เราก็มีช่วยนำเข้าเฟอร์นิเจอร์หรือหาเฟอร์นิเจอร์ที่มาวางจัดวางให้ลงตัวครับถ้าให้พูดถึงขอบเขตของพร็อพเวลาเราไปจัดเนี่ยส่วนใหญ่จะมีอะไรบ้างครับจริงๆพร็อพเนี่ยเวลาเราไปจัดเราจะคำนึงถึงว่าเจ้าของบ้านมีอะไรแล้วด้วยส่วนใหญ่เยอะที่บ้านสเกลใหญ่เจ้าของบ้านจะมีสตอรี่มีเมมโมรีของเขาอยู่เราก็จะต้องช่วยเอาพร็อพสิ่งนี้มาผสมผสานกับสิ่งใหม่ๆที่เราเติมนะคะเช่นอย่างบ้านนี้มีสตอรี่ของงานเซรามิกที่เก็บไว้นานแล้วก็เป็นความทรงจำเราก็จะหามุมวางแล้วก็เราก็จะเติมองค์ประกอบเพิ่มเข้าไปว่าจะต้องวางพร็อพพวกนี้ยังไงให้ลงตัวนะคะแล้วก็รวมทั้งเราจะมีทีมงานที่เข้ามาช่วยแกะเฟอร์นิเจอร์วางเลเยอร์วางพร็อพนะคะรวมไปจนถึงต้นไม้รวมไปถึงดอกไม้ที่แต่ละจุดเนี่ยบางทีรวมไปถึงกลิ่นหรือสเปซบางสเปซที่มันว่างก็จัดเป็นสวนหย่อมขึ้นมาเพื่อสร้างบรรยากาศอย่างเช่นสวนข้างในเนี่ยจริงๆมันคือสเปซใต้กระไดที่ถ้าไม่มีสวนมันก็จะไม่มีฟังก์ชันนะครับแล้วอย่างสวนตรงนี้นี่ก็คือเราก็จะเห็นว่าเป็นต้นไม้ปลอมนะครับใช่ค่ะแต่ว่าคือเป็นต้นไม้ปลอมที่มันสามารถจะคัสตอมไมซ์ได้นะใช่ค่ะใช่ค่ะผ่านการดีไซน์แล้วก็เราจะเลือกพันไม้ที่เหมือนจริงมากๆจะสูงเท่าไหร่โค้งไปทางไหนทำได้หมดเลยซึ่งก็จะมีข้อดีในแง่ที่ว่าเราไม่จำเป็นต้อง maintenance นะครับลดเรื่องการดูแลใช่ค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหน้าที่ของเราที่เป็น styling ที่ทำต่อจาก interior team ก็คือเราจะจบงานให้สวยแล้วก็งานcomplete ที่สุดก็คือตอนที่เราเข้าไปแล้วลูกค้าก็สามารถเข้าอยู่บ้านแล้วก็เห็นบรรยากาศในการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของตัวเองได้ครับดูบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ก็เลือกมาปิดตรงบริเวณระเบียงชั้น2ครับซึ่งจริงพี่ท็อปก็ตั้งใจดีไซน์ให้เป็นเหมือนเฉลียงชั้น1อย่างเงี้ยนะพี่ครับผมเป็นสเปซที่ชอบมากๆเหมือนกันอันหนึ่งในบ้านหลังนี้อยากจะให้พี่ท็อปแชร์นิดนึงครับว่าหลังจากที่ได้มาออกแบบบ้านหลังนี้เนี่ยมีแง่มุมอะไรที่ได้เรียนรู้บ้างครับพี่ถ้าโดยเฉพาะบ้านหลังเนี้ยมันเป็นหลังแรกที่ทำบ้านเหมือนอยู่ในเมืองที่เป็นแบบท่องเที่ยวตอนเริ่มทำงานเนี่ยเราก็เลยอยากจะทำบ้านเหมือนแบบเป็นบ้านรีสอร์ทนิดหนึ่งเราพยายามจะให้มันมีเขาเรียก natural ventilation เยอะๆเพื่อให้รู้สึกเหมือนเราอยู่โรงแรมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการเอาพื้นที่สีเขียวมาแทรกสอดอยู่ในงานสถาปัตยกรรมให้เยอะที่สุดจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าให้มันดีแต่จริงๆมันก็มีข้อคอนเซิร์นที่อยากให้ทุกคนต้องคิดถึงด้วยอย่างการเอาพื้นที่สีเขียวไปไว้บนหลังคาหรือแม้แต่เราแทรกเข้าไปในตัวบ้านเยอะๆเนี่ยมันก็เป็นที่มาของเรื่องพวกแมลงหรือน้ำซึมของจากกระถางต้นไม้อะไรแบบนี้ตัวนี้แหละที่มันจะทำให้งานเรายากขึ้นอีกหน่อยนึงหรือแม้แต่ตัว natural ventilation เนี่ยที่เราใช้บล็อกช่องลมซึ่งตรงทางเดินของคลับเฮาส์ครับมันเป็นเหมือนผนังอาคารจริงๆอยู่ช่วงหนึ่งแล้วเจอกับสภาพลมแรงของพัทยามันก็มีน้ำลีกเข้ามาบ้างก็มีที่จะต้องแก้ปัญหาหน้างานแล้วก็มีทั้งเรื่องการกันน้ำหรือแม้แต่การเตรียมระบบระบายน้ำให้เพียงพอครับก็ถือว่าเป็นอีกงานที่ท้าทายแล้วก็เราเวิร์กกับทางเจ้าของบ้านที่จริงๆงานนี้แกเป็นคนสร้างเองก็รู้สึกว่ามีความสนุกแล้วก็มีการแก้ปัญหาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันครับผมจริงๆก็มีคุยกับพี่ท็อปหลังไมค์เหมือนกันว่าบางทีสิ่งที่สามิกตั้งใจจะใส่เข้ามาให้แต่พอมาเจอสภาพอากาศหน้างานหรือบางอย่างที่บางทีธรรมชาติที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ยก็อาจจะเกิดเอฟเฟกต์บางอย่างที่บางทีมันก็ต้องมาแก้ปัญหากันเหมือนกันครับมันเหมือนอยู่ดีกับ maintenance ดีอยู่คนละด้านของเส้นแล้วเราต้องหาจุดบาลานซ์ของมันให้ได้ประมาณนี้ซึ่งจริงๆก็เจ้าของแต่ละคนเองก็จะมีจุดบาลานซ์ที่ต่างกันใช่ครับอีกหนึ่งคำถามที่อาจจะถามแทนคนที่ดูแล้วกันนะพี่พอเห็นบ้านที่มีกระจกเยอะแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่คนก็จะถามกันนะว่าแบบทำความสะอาดยังไงเรื่องของความร้อนความเป็นส่วนตัว
สุดท้ายแล้วพออยู่จริงมันโอเคไหมครับผมจริงๆตรงอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่คุยตอนช่วงทำแบบค่อนข้างมากนะครับคือต้องบอกก่อนว่าสถาปนิกชอบกระจกมากคือหมายถึงว่ามันดูโมเดิร์นทำให้สเปซดูโปร่งโล่งแล้วเราอุตส่าห์เตรียมพื้นที่ส่วนกลางให้มันสวยงามเนี่ยเราก็อยากจะเทควิวที่มันกว้างที่สุดดีที่สุดอะไรอย่างนี้นะครับจุดเนี้ยต้องเป็นจุดที่เราทำความเข้าใจกับทางโอนเนอร์ในสิ่งที่เราต้องการแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจถึงสิ่งที่เขาคอนเซิร์นด้วยอย่างเช่นเรื่องการทำความสะอาดที่คุณแก๊ปบอกเนื่องจากเราไม่ได้ทำเป็นสไตล์โมเดิร์นที่แบบเรียบกริปแล้วก็มีกระจกบานใหญ่แต่ว่าเรามีพวกบล็อกช่องลมที่เรื่องการ privacy แต่ว่าบางจุดก็เป็นการเป็นการกันแสงหรือแม้แต่ตัวระเบียงที่เราทำเองเนี่ยหรือทางเดินด้านบนเนี่ยครับก็คือเราทำเพื่อเป็น circulation ทางเลือกของตัวเจ้าของบ้านที่จะสามารถเดินภายนอกก็ได้หรือภายในก็ได้อันนั้นอย่างที่1แต่อย่างที่2ที่เราเตรียมไว้ก็คือเราเผื่อไว้สำหรับเช็ดกระจกด้านบนที่เป็นตัว double volume นะครับครับจริงๆการที่มันมีการคิดเผื่อแบบนี้เนี่ยก็จะทำความสะอาดได้ง่ายครับทีนี้หลังจากสร้างเสร็จแล้วเนี่ยทางโอนเนอร์ชอบที่เปิดวิวแต่สุดท้ายก็จึงต้องมีใช้ม่านเพื่อ control privacy ในบางช่วงเวลาที่เขาต้องการด้วยเหมือนกันครับก็คือต้องบาลานซ์ความต้องการกับสิ่งที่เราอยากจะให้ตัวบ้านมันเป็นแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราหาจุดที่เจ้าของบ้านกับเราพอใจทั้งคู่ได้มันก็ได้งานที่แบบแฮปปี้ทั้ง2ฝ่ายครับผม